สวัสดีตอนเช้าครับผมกับตันโจนะครับตอนนี้คือเช้าวันที่4ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หาดในยางนะครับจังหวัดภูเก็ตครับมาแวะถ่ายนะครับบรรยากาศรอบๆครับตอนเช้าคลื่นไม่ค่อยแรงนะครับนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันนะชายหาดที่นี่สวยโอ้โหลมชายหาดครับตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทครับเป็นโรงแรมนะก็จะมีเรือรับนักท่องเที่ยวลอยลำอยู่นะครับด้านโน้นก็จะเป็นเรือยอชต์ครับนักท่องเที่ยวอาบแดดอย่างเช้าเลยครับลมชายหาดตรงนี้สวยฮะมีเครื่องบินลงด้วยฮะฝั่งโน้นฮะกำลังลงอยู่ฮะนี่คือหาดในยางครับมีฝรั่งเล่นน้ำฝรั่งน้อยเล่นน้ำมันต้องลงไปอีกสักหน่อยครับถ้าสมมติตรงริมชายหาดน้ำมันจะเป็นทรายนะครับต้องลงอีก10 เมตรนะน้ำใสครับเล่นทรายกันอย่างเช้าเลยครับวัยรุ่น2 คนครับโอเคครับแค่แวะมาถ่ายให้เห็นครับสั้นๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ